Honda CB 1000 Hornet SP ต่อตัวพันพ่วงของแน่นโชคเออร์ลินเบรกเบมโบ Honda CB 1000 Hornet รถมอเตอร์ไซค์ซูเปอร์สปอร์ตเปลือยรุ่นต้นแบบจากค่ายปีกนก Honda ที่ถูกเผยโฉมออกมาในงาน IGMA 2023แต่ตอนนี้เวลาก็ผ่านมาเกือบครบปีพวกเขาก็ยังไม่ทำการเปิดตัวหรือเปิดสเปคอย่างเป็นทางการของมันออกมาสักทีแต่ล่าสุดรถรุ่นดังกล่าวก็โผล่เป็นชื่อของรถใหม่ที่ถูกจดทะเบียนในประเทศเยอรมนีทำให้เรามีลุ้นที่จะได้เห็นมันถูกเปิดตัวภายในปลายปีนี้สักที Honda CB 1000 Hornet นั้นถือเป็นรถที่จะเข้ามาทำตลาดแทนที่ CB 1000R โฉมไฟกลมสไตล์ Neo Sport Cafe ที่ขายอยู่ในปัจจุบันแต่หลังจากที่ค่ายปีกนกเริ่มถอยห่างจากรถแนวไฟกลมแล้วเริ่มหันเข้าหารถแนวสปอร์ตร่วมสมัยรถต้นแบบคันนี้จึงจะเข้ามาทำหน้าที่เป็นตัวท็อปให้กับตระกูลตัวต่อและเป็นรุ่นพี่เหนือ CB 500 Hornet และ CB 750 Hornet ที่เปิดตัวล่วงหน้าไปก่อนโดยในเอกสารจากประเทศเยอรมนีมีการระบุว่ารถคันนี้จะใช้เครื่องยนต์แบบ4สูบเรียง999 cc ที่สามารถสร้างพละกำลังสูงสุดได้ที่152แรงม้าเป็นไปตามที่ค่ายปีกนกเคลมไว้ในรถรุ่นต้นแบบว่าจะมีพละกำลังมากกว่า150แรงม้าและมีแรงบิดมากกว่า100นิวตันเมตรแน่นอนว่าผ่านมาตรฐานไอเสียยูโร5 plus ความน่าสนใจอีกอย่างคือในเอกสารดังกล่าวมีการระบุรายละเอียดของรุ่นสเปคแน่นอย่าง Honda CB 1000 Hornet SP เอาไว้ด้วยว่าจะมีพละกำลังมากกว่ารุ่นปกติที่158แรงม้าซึ่งมันจะกลายเป็นคู่แข่งที่สูสีกับรถแนวซูเปอร์สปอร์ตเปลือยอย่าง Yamaha MT10 Suzuki GSX S1000 หรือแม้แต่ BMW S1000 R ซึ่งถ้าหากเราดูที่รถสปอร์ตสายสนามอย่าง CBR 1000 Triple R SP ที่จะทำการติดตั้งของเล่นรอบคันแบบจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกจาก Brembo ระบบกันสะเทือนจาก Erlin ท่อไอเสียจาก Akrapovicเราก็พอจะเดาได้ว่า Hornet SP ก็น่าจะติดตั้งอุปกรณ์เสริมบางอย่างเพิ่มเติมมาให้จากโรงงานด้วยอย่างน้อยที่สุดก็ต้องมีดีพอที่จะสู้กับ Yamaha MT10 SP ได้อย่างสูสีทางด้านกำหนดการเปิดตัวของ Honda CB 1000 Hornet และ CB 1000 Hornet SP นั้นคาดว่าจะมีขึ้นที่งาน IGMA 2024งานเดียวกับที่รถรุ่นต้นแบบถูกเปิดตัวออกมาส่วนค่าตัวก็คาดว่าจะไม่หนีไปจากคู่แข่งต่างค่ายที่เราว่าไปก่อนหน้านี้ส่วนเราจะมีลุ้นที่จะได้เห็นการติดตั้งระบบ e-crush มาให้ในรถรุ่นใหญ่นี้ด้วยไหมก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไปหากชอบคลิปแนวนี้ก็สามารถกดไลค์แชร์และติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ Moto Rival ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย